สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับอยู่กับช่องหมูน้อยพันธุเมตรครับผมยินดีมาดูL5018ครับผมติดขนาดขาดล่างนะครับเรื่องติดขนาดนี่มันพลาดกันได้นะครับกันทุกคนนะครับถ้าคณะใหญ่ๆไม่ติดหรอกครับถ้าติดก็ไปติดไอ้คณะเล็กๆนี่แหละแกมือไหมนี่แน่ไปโปเกมือไหมนี่ชนคณะทิ้งซะเลยนี่ครับเจ้านี้ก็ยาไว้น้าจัดครับยาไว้วันนี้มาอีกทีมงานครับผมหากิน2-3ทีมงานครับผมแล้วแต่ทีมงานไหนจะเรียกตัวครับนี่ครับตัวนี้เป็นผ่าน5นะครับผ่าน5ดัดแปลงคนที่ไทยก็จะดูใหญ่ๆหน่อยครับส่วน1,600ก็จะดูครับดินก็กำลังไถสบายครับผมไม่เปียกและไม่แห้งจนเกินไปก็มีบางพื้นที่ครับที่ว่ามันเปียกเกินไปครับก็ทำให้รถติดลมน้ำมันก็เฉลี่ยไร่ละประมาณ3 ลิตรนะครับอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ก็ประมาณนั้นเลยประมาณ2 ลิตรนะครับประมาณ2 ลิตรก็ขึ้นอยู่กับหน้างานครับถ้าบางหน้างานนี่ดินเปียกดินแฉะก็จะกินไปตามนั้นเลยครับ ถ
ส่วนทีมงานก็นู่นครับไถฝั่งนู่นครับ3 คันครับผม57กับ L50 สิโบ๊ทช่างฟ้าสิจับเจ้านั้น100 กว่าไร่ครับเจ้าเดียวหญ้าหวายครับหนาจัดครับผมเขาก็ไม่ไหม้ครับว่ามันโดนฝนครับล่าสุดโอ้ผมก็ไปประมาณนี้แหละครับรอบ1,400-1,500อยู่ที่ประมาณไร่เศษๆครับผมก็ปีนี้ไถไม่ได้ราคาหรอกครับราคาก็เหมือนตอนน้ำมันถูกนั่นแหละครับราคาน้ำมันแพงก็ค่าไถก็เหมือนเดิมครับผมเห็นใจลูกค้านะครับรถไถอยู่ได้เจ้าของนาก็ต้องอยู่ได้ครับผมหัวงานนี่คันบนนี่ต้องเก็บ3 รอบไม่หมดนะครับต้อง4 รอบครับเพราะว่าคันเป็นมีดจะยาวไปข้างหน้านะครับทำให้ชนข้างหน้าไวเรียบร้อยครับการบนนี่ขึ้นคนาตรงไหนก็พอได้ครับแต่คานล่างเนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับโอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ